A mí no me gusta el pan de gamba. 3 segundos pagan los. Piedra bien. Ya no tiene problema ninguno. यहाँ पे तुम ब्रेड भी खा रहे हो ना उसमें ये सही लग रहा है ना? Asta se mănâncă așa. A, da? Jumping shrimp ți dă și amesteci. Și când îi amesteci un pic mor și te mănânci când sar în toate părțile. Nó mình đinh đê hả? บริการวิชาการด้านผู้สูงอายุนะครับวันนี้ก็พูดคุยกับอาจารย์บางวันเลยนะครับแต่การที่รู้ว่าโรงเรียนผู้สูงอายุนี่ครับหรือว่าของผู้สูงอายุเนี่ยมีความเป็นยังไงโดยเฉพาะในพื้นที่เขตจังหวัดภูเก็ตของเรานะครับ Original. และท่านที่สามนะครับคณะกรรมการของเราครับคือป้าตู่ครับเป็นประธานนักศึกษามหาวิทยาลัยเรียนรู้ตลอดชีวิตนครภูเก็ตนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากนี้นะครับเราก็จะได้เห็นนะครับทางพี่ๆนะครับแม่ๆทุกคนนะครับจากทางมหาวิทยาลัยเรียนรู้ตลอดชีวิตนครภูเก็ตนะครับลงชุมชนเยอะขึ้นนะครับมีกิจกรรมมากขึ้นนะครับใครที่สนใจนะครับเรื่องของมหาวิทยาลัยเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับของทางเทศบาลนครภูเก็ตเองก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับทั้งหมดชิดกันได้นะครับชิดกันได้นะครับขออีกทีครับชิดกันชิดกัน So since Phuket is city of gastronomy, so teachers in our community, especially Thai, especially the traditional. Nu pot să cred că întotdeauna l-am aici. Vrei să-ți iei ceva? Deci asta e burta. Audiți asta? Mira, hay aquí, mira, hay arriba.
Thank you. เดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับแม่หญิงครับเราจะเข้าสู่การแสดงของทางคาบาเร่นะครับจากอาร์เจน่าคาบาเร่นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราอดใจรอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการพูดคุยนะคะขออนุญาตสอบถามคนที่มาร่วมงานสักนิดหนึ่งเอาแล้วเอาแล้ว ฝั่งนี้ก็ได้นะครับแม่หญิงครับ โดยเฉพาะคนที่เข้าร่วมการแข่งขันกับเรานี่ก็ได้นะ โอ้โห ดีไหม ได้พี่จะลงไหมหรือว่าพี่ไม่ถึงโคน ไม่เชิญครับ น่าจะเป็นคุณจอร์ดนะครับ I would like to know why you have to go to the restroom after the competition. Okay, I would like to ask you, Swadika, maybe we stand in front of the stage. I would like to know more about you. Okay, why do you come to Thailand? When did it happen? And why you make decision to stay here? And why you don't leave? Why you learn how to speak Thai? Oh, I have so many questions. Okay, testing. Okay, I hope everyone can hear. So I am American actually. I'm from Texas. I'm from Dallas, Texas. So I've been living in Thailand for about 3 years now. I moved here because I was interested in Thai culture and Kon Thai mi greng chai. Like Thai people are just so kind and friendly. And when I took a holiday here, it really surprised me. And so I fell in love with the culture. So I decided to come back and become an English teacher. So now I'm an English teacher. I'm teaching ผมสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับ Oh. So I like to learn Thai because I think ภาษาไทยเป็นภาษาสวยนะครับ. So Okay. yeah, and I love to teach English too for Thai people. So yeah, that's a little bit about me. Okay. Okay, thank you very much. Thank ขอบคุณ you. ครับทุกคน Beautiful answers. เมื่อก่อนได้ยินคำว่าเท็กซัสนี่ถึงพวกสเต็กตอนนี้ต้องจำเป็นคนนี้นะที่ถึงที่นี่เท็กซัสโอเคเย้ ไม่เรียนต่อไหมครับ อยากถามแม่นางแบบใช่ไหมคะ ใช่ ก็คือบอกว่าพี่เกดไปย่าทำให้คุณแม่แบบว่ารักษาเรื่องร่างชุดจบได้ชีวิตพวกเราเพราะทุกคนบอกว่าจะเป็นติ่งเลยเขาจะโดนทุกคนเลย แม่ นะ ยืนคุยกับผมเลยดีกว่า เจอเลยครับ มาโอเคค่ะแม่ทีมคุณนันทนานะคะที่เท่าที่กำลังใช้ไว้คืออาคารที่สร้างเนี่ยคือว่าทีมงานเราที่เราเจอในนี้คำว่าเรื่องที่เราทำได้นะคะคำว่าไม่รู้เราตรงไหนดีคะ โดยส่วนตัวแล้วของตัวเองเริ่มเป็นที่15 ปีเริ่มไปวัดก่อน Oh, she started. I asked her how she prepared herself or why she likes to wear this kind of costume. She said, "When I'm getting married, and you can ask her." Okay, so she comes to Scotland and she knows to go to the center. And so where this kind of costume going to a different operation. เขาเลยเอาขายใหม่อยู่ง่ายจนเดือน Okay, you can buy 2 months discount for you. Huh? Where was she?
แมวไม่ใช่หรอ 试一下。 ไม่มีภูเก็ตนะแมวซีซีโปเลีย3,100นะOn the other side, mate, you can hear it. Sad from